ต่อไปข้อ21ครับมีลูกบอล3ลูกลักษณะเดียวกันอยู่ในกล่องทึบแต่ละลูกเป็นสีแดงสีเขียวนะครับสีขาวแล้วก็สีเขียวโทษทีนะครับสุ่มหยิบลูกบอลขึ้นมา2ครั้งครั้งละ1ลูกโดยเมื่อหยิบลูกแรกขึ้นมาแล้วต้องใส่คืนขีดเส้นใต้ว่าต้องใส่คืนต้องใส่คืนใส่คืนกล่องก่อนที่จะหยิบลูกบอลครั้งที่2สนุกแล้วครับเพราะว่าอะไรถ้ามีเพื่อนที่นะครับหยิบมาโอ้ลูกแรกฉันได้แดงบันทึกไว้ก่อนลูกแรกได้แดงแล้วใส่ลงไปใส่แดงขึ้นลงไปลูกที่2ก็มีโอกาสได้เลยครับแดงซ้ำอีกแดงซ้ำอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแซมเปิลสเปซก็จะสนุกละพร้อมครับข้อ21ลูกที่1หยิบขึ้นมานะครับลูกที่1เนี่ยหยิบแบบสุ่มนะครับมีโอกาสได้อะไรครับแดงหรือไม่ก็อะไรครับขาวหรือไม่ก็อะไรครับเขียวถูกไหมครับสมมติว่าลูกแรกพี่แบงค์ได้แดงนะครับพี่แบงค์ก็ใส่คืนลงไปแล้วก็หยิบลูก2ขึ้นมามีโอกาสได้อะไรบ้างครับลูกแรกได้แดงแล้วมีโอกาสลูก2ได้แดงอีกหรือไม่ก็อาจจะได้อะไรครับขาวหรือไม่ก็อาจจะได้อะไรครับเขียวแดงขาวแดงเขียวต่อไปนะครับWนะครับถ้าเกิดลูกแรกพี่แบงค์ได้ขาวเสร็จใส่คืนลงไปลูกที่2พี่แบงค์มีโอกาสได้แดงหรือไม่ก็ขาวซ้ำเลยนะครับแล้วก็เขียวขาวซ้ำเลยนะครับหรือไม่ก็เขียวต่อไปถ้าเกิดลูกแรกพี่แบงค์ได้เขียวนะครับลูกที่2ใส่คืนลงไปก่อนลูกที่2อาจจะได้แดงหรือไม่ก็ขาวหรือไม่ก็เขียวหรือไม่ก็เขียวนะครับเรียบร้อยเดี๋ยวพี่แบงค์จะซ้อมให้น้องพูดไอแผนภูมิรูปต้นไม้ตรงนี้นะครับแดงขาวแดงเขียวขาวแดงขาวเขียวเขียวแดงเขียวขาวเขียวนะครับลองพูดพร้อมกันช้าๆนะครับเริ่มแดงขาวแดงเขียวขาวแดงขาวเขียวเขียวแดงเขียวขาวเขียวเก่งมากครับเก่งมากมันจะให้เราคุ้นกับตัวอักษรภาษาอังกฤษแล้วก็ฝึกพูดนะครับถ้าเราไม่ฝึกพูดเนี่ยนะครับเราก็จะพูดไม่เป็นน้องๆครับ sample space ก็จะเป็นแดงขาวคุณครูหลายท่านอาจจะให้บอกเป็นคู่ดับเนาะพี่แบงค์บอกน้องเสมอเลยนะครับแดงเขียวต่อไปครับขาวแดงขาวเขียวต่อไปนะครับเขียวแดงเขียวขาวเขียวจบครับ9แบบเปิดหน้าต่อไปนะครับหน้าที่42ครับ22กับ23ลองอ่านโจทย์ดูนะครับเดี๋ยวพอจบ22 23แล้วเราจะเรียนหัวข้อต่อไปก็คือเรื่องเหตุการณ์เนี่ยมันก็จะมีพื้นฐานต้องใช้ sample space เป็นพื้นฐานนี่เรากำลังเรียนเรื่อง sample space ครับการทดลองสุ่มว่าผลจากการทดลองสุ่มเนี่ยเป็นอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราจะเลือกเฉพาะกรณีที่โจทย์สนใจกรณีที่โจทย์สนใจนะครับเขาเรียกว่า event หรือเหตุการณ์นะครับข้อ22ครับสุ่มหยิบไพ่ออกจากกล่องชุด2ใบ2ครั้งนะครับครั้งละ1ใบซึ่งในกล่องนะครับมีไพ่4ใบคือ A โพแดง A โพดำ A ดอกจิก A ข้าวหลามตัดโดยเมื่อสุ่มหยิบใบแรกขึ้นมาแล้วใส่คืนขีดเส้นใต้คำว่าใส่คืนขีดเส้นใต้คำว่าใส่คืนกล่องนะครับใส่คืนกล่องพิมพ์ซ้ำ2ครั้งนะครับใส่คืนกล่องครั้งเดียวนะใส่คืนกล่องเห็นไหมตัดออกก่อนที่จะหยิบไพ่ใบที่2จงเขียนผลที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับข้อ22แค่นี้นะฮะได้ A โพแดงเสร็จใส่กลับเข้าไปก็ยังมีโอกาสได้ A โพแดงอีกนะครับ sample space ของเรานะครับก็จะเป็น A แดงความหมายคือใบแรกได้ A โพแดงใบที่2ก็ A โพแดง A แดงความหมายคือใบแรกได้ A โพแดงใบที่2ก็ได้ A โพแดงมันจะไม่เหมือนกับไม่ใส่คืนแล้วนะไม่เหมือนข้อ19นะข้อ19ตะกี้ไม่ใส่คืน
sample space มี12แบบแต่พอได้ A โพแดงเสร็จใส่คืนลงไปใบที่2มีโอกาสได้ A โพแดง sample space จะมีถึง16แบบ A แดง A ดำ A จิก A ตัดลองพูดดูไหม16แบบมีอะไรบ้างโดยไม่ต้องเขียนก่อนลองดูนะพูดว่าถ้าพี่แบงค์บอกอันหนึ่งน้องตอบว่า A แดง A แดง2 A แดง A ดำ3 A แดง A จิก4 A แดง A ตัดลองดูนะจะถึง16ไหวไหมลองดูคิดเป็นระบบตอนนี้เรากำลังฝึกคิดเป็นระบบ1 A แดง A แดง2 A แดง A ดำ3 A แดง A จิก4 A แดง A ตัดต่อไปขึ้นต้นด้วย A ดำครับ5 A ดำ A แดง6 A ดำ A ดำ7 A ดำ A จิก8 A ดำ A ตัดผ่านไปแล้วครึ่งทางสุดโอยสุดยอดขึ้นต้นด้วย A จิกครับอีก4แบบเริ่มแบบที่7ไม่ใช่แบบที่9 A จิก A แดง10 A จิก A ดำ A จิก A จิก A จิก A ตัดอีก4แบบครับขึ้นต้นด้วย A ตัดครับ A ตัด A แดง A ตัด A ดำ A ตัด A จิก A ตัด A ตัดเก่งมาก16แบบครบแล้วแสดงว่าน้องส่วนใหญ่เข้าใจเพียงแต่ว่าน้องทำตัวเหมือนน้องหลับพี่เลยไม่รู้ว่าน้องเข้าใจไหมน้องส่วนใหญ่เข้าใจพี่เชื่ออย่างนั้นครับแต่น้องเหมือนกับว่าอาจจะตั้งใจฟังพี่แบงค์มากจนเหมือนว่าพี่แบงค์มองว่าเป็นน้องหลับเลยโอเคแสดงพี่แบงค์เข้าใจแล้วน้องเข้าใจ16แบบ A แดง A แดง A แดง A ดำ A แดง A ดำA แดง A จิก A แดง A จิก A แดง A ตัดต่อไปครับเอาเขียนนะขึ้นต้นด้วย A ดำ A ดำ A แดงน้องแป้งเสร็จแล้วล่วงหน้าเสร็จแล้วทำในชีต A ดำ A ดำแป้งโรมิโอ A ดำ A จิกดีมาก A ดำ A ตัดผ่านไปแล้ว8แบบอีก8แบบขึ้นต้นด้วย A จิก A จิก A แดง A จิก A ดำ A จิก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  A ตัดขึ้นต้นด้วย A ตัด A ตัด A ดำโทษที A แดงก่อน A ตัด A แดง A ตัด A อะไรฮะ A ดำ A ตัด A จิกสุดท้าย A ตัด A ตัดเมื่อนี้หนึ่งนะเรียบร้อยต่อไปข้อ23ครับลองคิดดูนะครับข้อ23มีบัตรสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดเดียวกัน5ใบครับอยู่ในกล่องทึบบัตรแต่ละใบมีหมายเลขกำกับอยู่บัตรละ1หมายเลขคือเลข1 2 3 4 5สุ่มหยิบบัตรจากกองบัตรจากกองนะครับนี้นะช่วยตัดออกหน่อยนะอ่านไม่ออกจากกล่องนี้มาครั้งละ1ใบ2ครั้งโดยเมื่อสุ่มหยิบบัตรครั้งแรกได้แล้วต้องใส่บัตรนั้นคือลงกล่องตามเดิมขีดเส้นใต้ว่าต้องใส่บัตรนั้นคือลงกล่องขีดเส้นใต้ว่าต้องใส่บัตรนั้นคือลงกล่องตามเดิมก่อนที่จะหยิบบัตรครั้งที่2จงเขียน sample space ครับหยิบได้1แล้วมีโอกาสได้1อีก sample space มีกี่แบบก่อนที่เราจะพูดเลยพูดว่า1 นะ1 2 1 3 1 4 5นะง่ายอะไรเก่งมากต้อง25แบบพี่ไม่พูดว่า1 2 3นะพี่ให้น้องพูดไปเรื่อยพร้อมพี่เลยนะ sample space พูดเป็น1 1 1 2 1 3ไปเรื่อยลองดูครับ25แบบ1 1ความหมายคือใบแรกได้1
หลังจากนั้นใส่ลงไปใบที่2ก็ได้1อีก25แบบพร้อมเริ่มเก่งมากต่อไปเป็นการเขียนแซมเปิลสเปซเป็น1 ใบแรกได้1ใบที่2ได้4ใบแรกได้1ใบที่2ได้5ใบแรกได้2ใบที่2ได้1 มีทั้งหมด25แบบนะครับพอบรรทัดที่3ขึ้นต้นด้วย3พี่แบงค์ขอละนะพี่แบงค์ละเป็น3 1 3 2 3 3 4พี่แบงค์เขียน3 1ไปถึง55อีกนึงละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าลักษณะเดียวกันนะครับเป็นการประหยัดเวลาในการเขียนนะถ้าเวลาทำที่โรงเรียนนะครับคุณครูท่านใดอยากให้น้องเขียนละเอียดน้องๆช่วยเอาใจคุณครูหน่อยนะครับนะเขียนละเอียดนิดนึงนะครับแล้วตั้งใจฟังคุณครูด้วยถึงแม้ว่าน้องจะเรียนล่วงหน้าแล้วใช่ไหมครับแต่น้องก็ต้องตั้งใจฟังคุณครูด้วยนะครับนะมีอะไรก็ถามคุณครูนะครับ